โอ้ละนอเอาละฮะนี่จังว่าบุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญสลองศาลาบุญปันเขากี้บุญผีกินน้ำเมื่อนี้หมอลำสุนิสามาลำถ้าผิดพลาดบางคำกะยาใดเอินดาหมอลำโอ้ละนอนันนอนอยากนอนไปเนาะแม่อยากนอนไปอยากฟังล่ำหรืออยากฟังเพลงเอาทั้งเพลงทั้งล่ำเนาะสลับกันทั้งหน้าว่าเพลงทั้งหลังว่าล่ำกษัตริย์เอาผู้รักเพิงเนาะ เอาคันเอิญดวงวิญญาณกระจังมาแจงหมอลำเด้อแม่เด้อแม่นเอิญหรือบ่เอิญแจงหมอลำแม่เดี๋ยวหมอลำสิได้จัดการเวลาถึกเนาะเอาละมือนี้หมายความว่าจังใดหมายความว่ามือนี้ได้เลิกลำมือแม่นวันนี้ตัวราศีสงเคราะห์แม่นย่ำดีได้เดี๋ยวหมอแค่เอาเงินซะก่อนขอบพระคุณนะคะหมอแค่เอาเงินใส่เป็นบ่เงินบาทรูปรอแล้วก็ยังใจดีอีกขอบคุณนะอ้ายได้จักน้อยสิเตยให้เด้อจ้าให้บอกกับพี่น้องจักน้อยเนาะเอาละหมายความว่ามือนี้ได้เลิกลำมือแม่นวันนี้ต้องราศีสงเคราะห์เป็นยามดีได้มหาชัยดีด้วยไว้พรยามถึกกะทะเลโตสมลอยรำนมยามสัทธาเตรียมขอนำมาต้อนรับปะใสตามลาประเพณีไทยเมียดของเดิมเข้าเธอผัวสาวผู้ถ้าประทำข้าวถามข่าวถามข่าวข้าวเล็กน้อยพ่อรู้เรื่องเล่าแนวต่างคนต่างเป้าเกี่ยวใส่เวลากินข้าวปลาอาหารนี่บ่ท่านตกเท่าไหนเนี่ยนะเสียงคนน้องบ้าจ่าเอินใส่ว่าหมอลำอยู่ใส่สังบ้าดงกระดอกบาดได้ดีจังสิลำกินข้าวแล้วก็ตั้งละลึกหอดคู่บาเอาใครมาโยกใส่หัวเพียงเก่าว่านาโมเป็นเข้าสามที่เพิ่นสั่งหมอลำเสร็จเลยยังเสียงโคศกเพิ่นเอินหลายครั้งก้าวเตือนโยกไข่อ่อแล้วก็เดือนเก็บใส่ในกระเป๋าเอาสุดล้ำมาสุดใส่สวมรองเท้าเบาภาษาคนเบานาฬิกาขาดก็อาศัยใส่ข้อกระจกเม่งเบิ่งแล้วท่าแป้งแต่งผมพอเสร็จแล้วล่ะก็กลุ่มขอซองทางเดินคนละกะหลายเหลือเกินอังอ่อถึงบ้านบัดนี้มาถึงงานเวทีดีเด่นพวกว่าท่านได้เห็นสนิสาพี่น้องฟังแล้วจือเอาฟังแล้วจือเอาจื้อเอาจากคนเด้อแม่เด้อสุนิสาเสียงเร่ไล่ผู้ลังคนว่าบ้านฝังใส่แห่บ้านเพใส่บือบ้านพื้อผ้าอ้อมบ้านต้อมผ้าขีบ้านตีผ้าเงียวของหมอลำไฟนี่อยู่ใสเมืองกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มพลเมบ้านหนองหอไตรตำบลลำหนองแสนอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มเพิ่นว่าป่ากุมบอนคือแข่แกงหางป่านั่งบอนคือขางป่าลันจักกะจันห้องคือของลันยามคนมีสินดินมีน้ำบ่อห่อนขาดเขินบกฝูงหมูสักกุน่านกบินส่วนส้มปลายไม้ไทยเมืองไก่ไปมาได้จอดแวน้ำใจหลายดีแท้เศร้าเมืองกาฬสินธุ์สันแล้วว่าสันว่าอันนี้บอกบ้านเกิดทันเด้อแม่เด้อผู้ลังคนว่าได้ลูกได้ผัวไปว่าสันว่าลูกผัวกับบ่ท่านนี่ดอกแม่จักสิมีย่ามใดเนี่ยคู่ก็ได้จักเพิ่นสิส่งมาให้ย่ามใดแต่ว่าตอนนี้ล่ำไปซะก่อนล่ำไปเรื่อยๆจักสิไปพ่อเนี่ยคู่อยู่จังหวัดใดบุบัดนี่แม่ดีส่งมาแล้วนี่เด้เอาแต่คอยเอาผู้อยู่หน้าห้านนี่เตียบ้านเฮาผู้บ่ท่านมีลูกมีเมียมีบ่แม่เหลียบ่เหลียแต่ผู้เนี่ย
ป้าดเห็นว่าคอยผู้ให้คอยก็เรียกอยู่ได้ผัวกระไดเนาะเห็นว่ากระได อย่าว่าเราเด้ เอ อ อ รุ่นได้รุ่นนี้ไปนี่สำบายเนี่ยส่งบ่ซักน้ำบ่อาบเนี่ยบ่ได้ซักแกเกียร์สบายได้ล้ำยังยาว เด้มาจังสันจิหมอแค้น แม่นสบายคืออย่างตัว โอ้เนาะส่งกะสิบ่ได้ซักให้เราเนาะเราใส่จังได๋แล้วก็ใส่แล้วบ่ได้ยากเด้นี่อีแม่ว่าแม่นอีหลีตัวลูกเฮียนแม่นซักทำแม่ส่งว่าซั่นว่ากับเขาก็บ่ฮู้จักเฮ็ดนั่นน่ะตกแรงมาง่ายมาจมเด้แม่แม่นบ่เอาพูดจังซี่เพียงแล้วจังสิจมบ่เป็น อ้าวเบาหยอกไปซะละแม่ลักษณะก็บ่เท่าหยังบ่แก่ลักษณะก็บ่เท่าหยังบ่แก่ปานใดเมาผู้ใดสนใจให้ยกมือเลยสู่ขอรับรองว่าได้สมใจถูกยังไปลำใส่กะสร้างบ่คือจังบ้านนี้ตามได้ไปเที่ยวดูบ้านเฮานี่แม่ตู่มาฮอดก็ดีดีมีไม่ตีสัมพันธ์ต่อกันไม่มุ่งสังคมสงสารสมานานลังก็บ่ด่าพิสัญญาก็บ่เกี่ยวมาแล้วก็ว่าดีบ้านไหนเป็นจังอาสีบ่ลำแหงเก่งใจมักแนวใดศรัทธาแต่งตามใจท่านบาดกำลาลงนั้นขอนำสั่งตื่นสิบ่ลืมดอกคาเจ้าบ้านเพิ่นขอตาเว้นขึ้นพอรอพุ่นละพอยามลาเรื่องสัญญงสัญญาว่ากันสันทุ่มไปจนถึงตีห้าเวลาใกล้สว่างเฮตาใจละผู้จังหันเบาพร้อมกันไปลำบ้านจังหนึ่งว่าสันบอกคือบ้านเฮาได้บัดนี้แม่ล่ะไปลำบ้านจังหนึ่งว่าสันเพิ่นเอิ้นด่าคือหมาว่ามันผิดสัญญาเลิกลำเศร้าจังเดียวนี่กายสามทุกผิดสัญญาดูบ่แม่นเอาขี่ตีจังเสียงให้สัวแซวมากะมาห้องแล้วยังสิทวงเวลาบอกมันมาไว้ไหลลงมาหันขัวหลายเมืองหลายบ้านมาคอยถ่ายอยู่กินกันอยู่ตีสงสารบ่ลงจากบ้านมาหันเพิ่นเห็นเมาจังสันมันบ่แม่นเมาเด่นคือคนขาดการศึกษาเพราะว่าปัญญาชนบ่เจริญหมดแล้วให้ระวังความบ่อย่าใจเบาว่าถอยบ่แม่นเด็กเล็กน้อยโอมปูด่ากันบ้านใดเป็นจังสันบ่ลำบ่อยากโอพ่อเม็ดแต่ยานเสียกองบุญส่วนสัตว์ถ้าสั่งผู้เพื่อนำไปจังมาลำมาเอวโอสลำในแล้วซ้ำแกงจังดีจังเดียวพอซ้ำแกงจังดีเอาอันนี้ถือว่ายกที่สองต่อร่องกันเข้ามาถือว่าเว้ากับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องถือว่าบอกบ้านบอกเมืองเกิดของลูกสาวลาบ้านอยู่ใสคิดหอดสีน้ำไปหาอยู่ใสหักเทียนลำบมวนสีน้ำไปดาอยู่ใสบอกเลยเด้อแม่บัดเนี่ยแต่ว่าคันคิดหอดกดโทรศัพท์ไปหาเด้อแม่เด้อ0845902089 0823144856เบอร์โทรศัพท์เด้อแม่บ่แม่นบอกเลข อันนี้คันคิดฮอดคิดถึงโทรไปเล่นน้ำโลดแม่บัดที่นี่เพิ่นว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นงานอีหยังหมายความว่ามื้อนี้เฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาผู้เพิ่นล่วงเสียหายตายเสียจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันหาปล่อยว่างจังได้มีหมอหลอกหมอนำมาสืบส่องสลองงานมื้อนี้มามื้อนี้ก็บ่กล้ารับรองห้องตัวคือว่ามื้อนี้หมอลำฝ่ายซ้ายได้แก่ผู้ใดได้แก่หมอลำอภินันท์หน่อยดาวเหนือฝ่ายหญิงได้แก่ลูกสาวลาสุนิสาเสียงเล่ไล่มาเป็นครูประคับประคองกันมื้อนี้จักสิถือกอกถือกใจพ่อแม่หรือบ่ธรรมดาละเพิ่นว่าเสียค่ะก็ย่อมผ่านนักปราชญ์ย่อมรู้ลงห้องคำถือกบวงห้วยบักเท่าย่อมตื่นให้ปลาไหลก็ย่อมตื่นลั่นฉันก็ย่อมตื่นเฮอเก้อก็ย่อมตื่นทันเหตุฉะนั้นคนหัวล้านก็ย่อมตื่นแสงไฟเหตุฉะนั้นแล้วหมอลำก็คือกันแม่อาศัยพ่ออาศัยแม่เพราะว่าคนเฮาหน้าจิตตั้งมักบ่คือกันแต่ว่ามื้อนี้เจ้าภาพของเฮามักหยังมักสร้างน้ำพระบุญหมายความว่าจังไหนเอาหมายความว่ามักสร้างน้ำทำบุญเป็นจังไดบัดทีนี้อาจารย์ล่องยาวเบิ่งเอาตะกองก่อนก็ได้ไปเอาขอซื้อผู้เพิ่นจากเข้าไปในเด้อมื้อนี้เฮ็ดบุญอุทิศหาผู้ใดเขียนมาให้หมอลำก็ได้เด้อแม่เด้อเอานี่ล่ะเพิ่นว่าเกิดมาแล้วเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นตายไปแล้วจากไปแล้วด้วยความคิดฮอดคิดถึงญาติบ่ได้บุญญาติบ่ได้อยู่มองดีมองซุ่มมองเย็นผู้
เป็นพ่อเป็นแม่ก็เฮ็ดบุญไปหาเล่าเนาะขอรายน้ำเพิ่นแน่เด้อผู้ใดเจ้าภาพผู้ใดคือผู้เพิ่นเบิดไปแล้ว เอานี่ละเพิ่นว่าบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แตกออกได้คือไม่ว่าพากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพูดผู้บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ อาลานีฮานีฟังเด้อเจ้าคนบ่ศรัทธาฟังเด้อเจ้าคนบ่ศรัทธามนุษย์ถ้าแล้วแม่นเกิดมาไทยดินกินข้าวสารโลภรวมความว่าเอาความเรียกว่าคนบ่มีตัวมีตนร่างกายหลายอย่างผิดนั่นเด้อละกะลามันต่างผิดจริงเหลือใจนอกจากนั้นบ่ผิดแปลกกันหลายรวมคนแสดงพระองค์จึงตัดไว้ว่ามนุษย์ใจสูงสังขารคอยได้ละเป็นปรับปรุงมาเลี้ยงดูสู้สวยต้องมีจิตแต่ละมันมีป่วยมีเขามีตายเมื่อละว่ายิ่งเลือไทยได้เป็นทั้งนั้นส่วนละผู้หญิงเป็นป่านให้เกิดเดี๋ยวนี้เกิดมันเกิดนี่เอิ้นกันโตแม่ส่วนละผู้ชายละก็แต่งไม่เงี้ยเรียกอันจะจ้อยแข็งขึ้นมาได้ละเป็นดาวอยากซ้ำอยากเสียพันหลงจึงได้ละเป็นสังเกตว่าใส่ได้เหมือนกันได้ตกรับประกันที่เห็นกันหาลุกขึ้นมากราบฟังถูกกว่าหัวด่วนแล่นไปหัวเดินไปสวนหาเด้อยากนัวอยากปานไหนแม่นกาบอยู่เพราะวันมือแรงมาเดินต่อกันเอาไว้ปานนกดอกปัญญากระดอกมนุษย์คนเฮาบ่เป็นทั้งสิเศร้าเฮ็ดเดี๋ยวบ่ดีนะนั่นเด้อบ่นะเด้อนั่นเด้อนะนั่นเด้อบ่นะเด้อนั่นเด้ออยากเอาซานอพี่อยากนักอยากแต่มนุษย์แสนจะน่าแสนหุกแสนยาหาเงินทองได้ละเม็ดเลี้ยงปากซ้ำฮอดเมื่อตายหมดต้องแล้วแม่นว่าตายหักกันไปป่าเด้อนอนนวลเอ้ย นั่นตัวว่าแล้วอย่ามาใกล้คอยไหลย่ำคอยฟ้อนวาดฟ้อนคอยนี่มันกวางว่าแล้วมันถูกศอกว่าบาดเนี่ยเอาหมอแค้นไปหมอลำไปใส่ไปถิ่มซะก่อนเอาละอันนี้หันบ่ตายเบิดแล้วความลูกพันแล้วยังโสหาพันหามือนายลาตะโตมีเลือนดินเป็นใจบ่หาว่ามันให้ไผดอกหาว่าให้ลูกตันหานี่ได้ละเป็นมันผูกมันมัดมันพานา
แม่นเกิดผู้ใดเห็นข้าขี่ตมไม่จู้รูยุดมาเอาเด้อครับเด้อใช่เลยจะไหนใส่เกิดจริงเดี่ยว เราลืมข้าวเราเมาเราลืมข้าวอาลานี่ได้ข้าวเหนียวมันเขาจะเอาเขาจะทำเอาอย่างสางพันได้มาเพิ่นอยากได้สร้างได้สั่งได้ทันเนื้อโยดทันเนื้อพอเดี๋ยวกันยังโหลดบ่พอคนนี้อยากได้คนนั้นอยากได้คนนั้นหลายอันอยากกินพันนั่นแล้วได้สมัยยังวิ่งกระบุงกระสารมาไม่อยากเฮียนพันได้เปลี่ยนยังนะให้สารมนสาอยากมีหัวไว้สาหลายแสนยันอาพันเมสันพันนังหันเอ็งนักใช้สร้างของเคยขาถือว่าเอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นรูปแบบกันก่อนประยุกต์กันแล้วกันเนาะจักหน่อยสิยับใส่ดนตรีให้เด้อบัดนี้คอยเอานิทานมาฝากพี่น้องข้างกันเมื่อราลุ่มคอยจำได้ว่าปีนั้นคอยมาล่ำเลียงนิทานสีทนมโนราแม่ยาหลายฟ้อนกับฟ้อนงามมาปีนี้กันสิล่ำเลียงเก่านี่ล่ะเพราะว่าอยากเห็นแม่ยาแหม่คิดฮอดแม่ยาปีนั้นไปล่ำอยู่บ้านหนองม่วงแม่นี่ผู้ใดได้ไปฟ้อนใส่ลูกบ่ล่ำอยู่ในเต้นดอกปีนั้นเอาขอสิพาล่องเบิ่งว่าสิมีแม่ยายังเหลืออยู่บ่ คือบ่ลำเลียงป่าบูท้องไปยังเสีย เจ้าล่ำโหลดเรียงน่ะขอล่ำบ่เป็นป่าบูท้องพะนะเอาล่องเบิ่งเรียงเล่าของสีทนมโนราสิเป็นจังไหนสมมติน้ำตามห้องเรื่องให้ลูกสาวลาเป็นนางมโนราให้หมอลำอภินันท์นี่เป็นท้าวสีทน ก็ได้แท้ไปเป็นเท่า4 คน บ่แม่นสีทนหูมันก็ดีๆได้เปียงสั้นละมันตาน้อยละขอว่าแล้วเลี้ยงตาน้อยโคตรมันความจำหูมันเลยบ่ดี ให้แม่ยาผู้ทั้งนานี่เป็นแม่ยานางมโนราให้ในเด้อแม่เด้อแม่ล่าเป็นนางมโนราให้ลูกในเด้อผู้ขอมาเปล่ารุ่นน้องก็ได้ แม่นนั่งเบาพื้นผู้ใดคือชุ่มหัวกันนักกันแน่แต่เดี๋ยวนี้อันเบาเอาจริงเอาจังผุดได้แล้วเนี่ยสังเกตเบื้องกันคนเบาพื้นกันเนี่ยเพิ่นสิหมู่เข้าไปใกล้ๆกันเด้อกันโควิดสิติดนี่สิติดน้ำกลุ่มเสี่ยงกลุ่มคนเบาพื้นกันจะได้เบาเฮี้ยงไปต้องหมู่เข้าหากันก็ยังไม่หากระไดเนาะ แม่นก็สิได้หมู่เขาหากันบ่ได้ยินนั่นลูกสาวเอาบ่เอาเป็นพี่นางบ่ว่าตีเด้อพี่นางเด้อให้นาห้านี่เป็นแม่ยานางมโนราเด้อแม่เด้อผู้อยู่นี่เป็นสนมเสนาขาอำมาตย์เนี่ยนักดนตรีบ่นี่เป็นสนมเสนาเบิดบัดที่ได้เลี้ยงเล่าสิเป็นจังได๋ร้องฟังเบิ่งบัดนี้แม่ไปเอาเต้นดีๆเด้อเสนาเด้อกันความปลอดภัยให้นางมโนราเด้อเสนาเด้อตอนนี้เสนาว่าเขาบ่รู้เรื่องแล้วเขาฟ้อนอย่างเดียวอันนี้นั่งสนมดอกนี้นั่งสนมคือแม่นนั่งมโนราทั้งหลางมโนรากับมโนราหางบ่ดีเด้อหางกระได มโนราจะได้มาหางใหญ่แท้ อาลานีฮานีขดักดาวดงนั่งละมโนราหน่อยหน้าสีสะอาดจะเป็นอยากเยี่ยมอย่าไปน้ำเยี่ยมกันหัวนั่งในฝากเด้อเป็นพี่น้องไก่ห่างผู้อื่นมันมีดอนมันจากมานั่นแล้วอยู่กับไอ้ยากาแก้วฟังคำสับสวมาโนนักน้อยควงมันก็เลยเมื่อสิตัดสวยเลี้ยงระบายมูมีแทนอีกประมาณ7 วันสังก็หันนั่งลงนั่งหลักทองพัฒนาเศร้าเมืองสืบสาบกับพันแล้วประนมนอบน้อ
ช่องทางจอมเจ้าละบางเสร็จอยากว่ามาโนลาสักหน้าเสร็จอยากว่ามาโนลาสักหน้าผมกัดแล้วคนสู่เวหาเป็นลัทนาลอยลมเดินไปไว้เปล่า ฟ้าสนมเสนาอยู่หนาห้านนี่กับฟอนดีตาหนายเด้อเบิ่งในเด้อเบิ่งนางมโนราในเด้อเพราะว่าแม่ยานี่สิมาขานางมโนราเด้อคุณพี่สนมอย่าฆ่าตาฟอนเด้อเอาบัดที่นี่นางมโนราเลยสิหนีจากบ้านจากเมืองบัดนี้นางมโนราก็หลงบ้านหลงเมียงได้อบัดที่นี่จักสิไปทางใดผู้บัดนี้จังว่าสมหวังแล้วขลายอันคู่สุยางนางเลยหอเวินเคินแม่นาป้องทวนแม่นป้องทวนโอ้ยโอ้ยโอ้ยลานาเล่ามวนก็มูเด้ พอสมควรนั่งอย่างนั่งเลยหอกลางอากาศมโนละนาดหน่อยก็เลยเอิ่นว่าสั่งความว่าไม่ยากโอ้ยนอลูกนี่จำเป็นแล้วสิหนีไปดอกเลยยาก่อนเนื้อขืนอยู่ไปบ่ได้คงตายแท้แน่นอนอยู่ก็อยู่บ่ได้ดอกหมอแค่นั้นแม่เน่าอยู่ไปแม่ยาขาเฮาตายแท้ๆเพราะว่าแม่ยาไปฟังตะควมเขาผู้ขังเงินขับพวงอ่อนสอนใจยาเท่าฟังคำเขาบอกคือทำให้หนอแม่ยามโนมีกรรมกาสิไปตามกรรมก่อนละเด้อยาเจ้าผู้ลงนี่เจ้าเลี้ยมกลพันสีทนมานานนางขอวานไปบอกพี่แน่เด้อว่ามโนรานี่จากบ้านไปแล้วตั้งแต่นั้นเมืองเป็นจานของอายอันตรายบอกว่าอยู่ลานางขอเอิญสั่งปูไปคนนอกกับปูเป็นยังอ่ะโอ้ยมาล่ำผู้ใส่กระไดจังไล่ตายหามันลานางขอเอิญสั่งยาไปคนนอกแม่ยาอยู่นำบ่ได้ดอกอยู่ไปนี่แม่ยาก็ตายแท้บ่สมคารถขาเรียจากเศร้าในบ่ยาคือนางฟังข้างแท้เสื้อสีหอดกาลสินบ่แม่นแก่ไก่ได้ไหมยามันไปบ่หอดแหน่สีทนลานางขอเอิญสั่งปูไปก่อนเด้อพ่อปูโอ้ยไปแล้วมาแล้วแม่ยาค่อยมาแล้วได้ค่ารถติแม่ยาแม่ยาหยังล่ะเนี่ยชื่อว่าแม่ยาหยังแม่ยาหลีขอบคุณนะยาหลีเด้อย่ าหลีคือแถมบอกคู โอ้มโนราอยากสีปูกับปูเท่าแข้งสีเดากะบ่มีลูกว่าได้ว่าได้เมียใหญ่แล้ววางลาดนางขอเอิญสั่งปูไปก่อนเด้อแม่ยาบ่ส่งค่ารถค่าเรียนนางมโนราได้บ่โอ้แต่ขอยย่างไปเอาบ่ได้ขอยลงหานบ่ได้ มโนราเอาตีนสินเนี่ยมโนราถาวนี้เดี๋ยวเบิ่งอาแท้
แล้วตาเป็นยางแล้วเดี๋ยวนี้ ขอบคุณเด้อแม่ยาเด้อโอ้จ้ายันแม่นูล่าหนีมาโนลาสิจากแล้วได้เงินแล้วค่ะไปเกินแม่หยังเดี๋ยวนี้ โอ้ยสะไข่ข่อยล่ำเลียงนี่แต่ที่แรกจ้ะ เอาเด้เอาแบ่งกันสันเฮามานำกันอยู่อันมันบ่พอเดี๋ยวจังเอาอีกแบ่งจะแม่นหัวดีเนาะมาโนลาสิจากแล้วทางอาสอนทานจงเจริญโอ้ยโอ้ยเนาะละนาว่าสมควรนั่งอย่างนั่งเลยเหาะกลางอากาศมโนลานาดหน่อยก็เลยเอิ่นว่าสักความว่าไม่อาเอ้ยโอ้ยเนาะโลกนี้จำเป็นแล้วสิหนีไปดอกไม้ยาก่อนคืนอยู่ไปบ่ได้คงตายแท้ว่าแน่นอนไปก่อนเด้อบัดนี้แม่ยาเด้อยานั่งเอ๋ยเมืองผู้เงินทางผุนมันไกลกันเนื้อขนาดอันตรายมากคนอยู่กลางดาวป่าไผ่ละนางขอห้ามพี่ไว้ละนางขอห้ามพี่ไว้พับพี่สีทนอย่าได้ไปตามนางหนูไผ่มันหลายรนยานเสียทนบาเท่าไปตายอยู่กลางป่ามโนเนื้อเอิ่นสั่งแล้วน้ำตาย่อยละยาวลงพะบงหลังพะบงหน้าในหัวนางมันหนักหน่วงเป็นห่วงหลังเป็นห่วงหน้าเพื่อพี่บ้าแม่ยาเอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อยละนาอ้าวบัดที่นี่นั่งมโนลาสิบินนี้เซินนี้ปันเดอร์ไม่งาเด้อเอามาผู้ใดสิบินเซินน้ำนั่งมโนลาลงขึ้นเด้อเพิ่นละเบิดเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนเบิดบางคนกินแล้วกับป้อน แต่ว่าผู้ละคนบ่กินกับป้อนได้คือเขา เปิดเมืองฟ้ามีแตะแดดกับฝนเบือกเมืองพ้นกินเหล่าละกะมวลเปิดเมืองฟ้ามีแตะแดดกับฝนเปิดเมืองพ้นมีแตะหม่ำกับใส่กอกเท่านี้ล่ะคอยสะอ่อนให้เมียนมือแสกได้นะสมัยแอวดีเป็นตาลูกรกเป็นตา
ทนจ๋ากลับมาหรือยังพอถึงเอาเพียงหวังคงมัวที่มาลายไม่เห็นน้องอยู่ก็ชมดูเพื่อนเห็นก็ฟ้าดินไม่ให้อภัยขอวอนให้มาจงมาปกปักขอให้สองเรารักพบกันทางใหม่ถ้าเจ้าช่วยบ้านนนพอสีทนยอดชูให้มาเป็นคู่อยู่กันจนตายสาธุเด้อสาตาเกิดมาจึงขอให้นางมโนลาได้คู่กันกับไอ้สีทนแน่เด้ออักใส่เสียงแต่เธอด้วยดอกแคร์ก็แล้วกันนะขอบพระคุณนะคะ ให้มา100ให้ได้กลับไปจัง100 ล้านเด้อค่ะเด้อโอ้ยใช่ละผู้ขอเพลงร้องเพลงให้แล้วเต้นใส่เป็นบ่เนาะ ความรักก็คอมมาตอนลมหนาวมองเห็นเขาเบาสุเรื่องมันสีทองไอ้เคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวเมากับนกก่อนเดือน12ลำลองคอยจ้องม
วิญญาณเนาะท่านจะภาพเตรียมผ้าเขาอีกสองผลงานเพลงนะคะสองผลงานเพลงจากฝั่งลาวค่ะลมลอยลมหนาวพัดห่วงเขาลมเหนือพัดมาเบา
เสื้อผ้าถุงพลุงพลังผ้าถุงพลุงพลังฝนตกแดดออกน้ำพลฝนตกแดดออกน้ำพลแล้วไม่เคยคำว่าละสนใจดอกนะได้เกิดเป็นคนชนะได้เกิดเป็นคนชนะใครหรือจะมาช่วยเราทำลายจะมาแค่ไหนก็ต้องยอมทนแค่ไหนก็ต้องยอมทนทนละทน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 ละทนทนทนเอาเดี๋ยวจะถึงคราวเก็บเกี่ยวแล้วนะแต่ชีวิตชนะขอบคุณค่ะหน้าตาไม่สวยไม่รวยไม่ดีจะมีรถเก๋งเหมือนคนชาวกรุงจะมีรถเก๋งเหมือนคนชาวกรุงชาวนาชาวนาชาวนาชาวทุ่งว่าคือชาวกรุงแต่บ้านบ้านใหญ่ๆไม่แต่รถแต่ละแสนคุยบักตูบักตูไอ้บักตูบักตูบักตูไอ้บักตูบักตูก็ได้แม่ใส่แห้งไม่เคยเป็นแม่ทำมาแต่ก่อนเกษตรกรชาวนาชาวไร่เศรษฐีเมืองไทยเธอเฮาแล้ว เอาสวดให้เจ้าของแน่ค่ะ